สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Orient 3 Star ในสีน้ำเงินเรือนนี้กันนะครับซึ่ง Orient 3 Star เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ทำออกมาเป็นตัวเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดให้เทียบฝั่งไซโก้เนี่ยก็น่าจะเป็นตระกูลไซโก้ไฟสปอร์ตที่แบบเป็นเครื่องออโต้ใช้งานง่ายๆแล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความแม่นยำเนี่ยมันก็แบบไม่ได้เดินตรงอะไรมากนะครับเน้นแบบความเป็นออโต้ในราคาย่อมเยาซะมากกว่าซึ่งวันนี้จะมาลงดีเทลเรือนนี้กันนะครับเพราะว่านี่ก็คือหนึ่งในสีที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะดูกันอยู่เพราะว่าเป็นสีน้ำเงินใส่ง่ายใส่คล่องนะครับแล้วก็มีตัวเรือนที่เงาแวววาวดูหรูดีอีกด้วยนะครับเรามาลงดีเทลเรือนนี้กันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกมาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยนะครับตัวหน้าปัดเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินที่เข้มมากๆเลยแต่ว่ามันจะเป็นเข้มแบบเหมือนจะติดอมม่วงๆนิดนึงด้วยนะครับคือไม่เยอะนะแต่ว่าพอรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่น้ำเงินโทนเย็นอะไรขนาดนั้นน่ะก็จะเป็นเฉดที่ดูดีฟดูลึกประมาณนึงนะครับแล้วก็ตัดกับสีทองของมาร์กเกอร์ได้น่าสนใจดีนะคือปกติแล้วมาร์กเกอร์ทองอ่ะเวลามันอยู่บนนาฬิกาเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันคือนาฬิกาแบบวินเทจนาฬิกาผู้ใหญ่นาฬิกาที่ดูมีอายุประมาณนึงอ่ะแต่ว่าสีทองของเรือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอมันมาเจอสีน้ำเงินคลุมไว้อ่ะมันก็ยังไม่รู้สึกว่ามันวินเทจหรือว่าดูเก่าอะไรขนาดนั้นนะครับผมว่ามันยังพอได้นะสำหรับคนที่มีปัญหากับการใส่นาฬิกาที่มันมีสีทองมาแจมอ่ะอย่างผมเองอ่ะเป็นหนึ่งคนที่ไม่ค่อยชอบนาฬิกาโทนทองอยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยได้เลยนะครับถือว่าผ่านสบายๆไม่ได้ติดอะไรนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีเม็ดรูมมาให้ด้วยนะครับไอเม็ดรอบๆกลมๆเนี่ยอันนี้คือเม็ดรูมเรืองแสงในที่มืดได้หมดเลยแล้วก็บนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยอันนี้ก็มีเม็ดรูมมาให้เหมือนกันนะครับส่วนตัวเครื่องแน่นอนนะครับอย่างที่บอกไปเลยเป็นเครื่องตัวอัตโนมัติเริ่มต้นมาตรฐานมากๆดังนั้นเราจะไม่สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะอันนี้ก็คือแบบหมุนฟรีไปเลยนะครับที่ตำแหน่งแรกแล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยสามารถหมุนขึ้นหมุนลงเพื่อตั้งช่องวันที่ได้นะครับแล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะระบบการใช้งานก็ถือว่าค่อนข้างจะง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากส่วนตัวกระจกก็เป็นซัฟไฟร์คริสตัลนะครับแล้วก็การตัดแสงเนี่ยถือว่ายังไม่ได้ตัดเกลี้ยงนะคือบางมุมเนี่ยอาจจะพอเห็นความเคลียร์อยู่บ้างแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับยังเห็นความสะท้อนอยู่บ้างปะปายนะดีไซน์กระจกก็จะมาแนวเรียบๆเสมอกับขอบเบเซลแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนต่อมาที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากๆเลยของเรือนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเคสนะครับเพราะว่าเคสเนี่ยจะเป็นการขัดเงาทั้งหมดเลยซึ่งต้องบอกว่ามันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับคืออย่างข้อดีเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องความเงาแวววาวเนี่ยเคสขัดเงาทั้งหมดแบบนี้คือมันค่อนข้างจะประกายแสงแล้วก็เล่นแสงดีมากๆนะขยับขึ้นขยับลงนี่คือเล่นแสงฟินมากๆเลยนะครับใครที่ชอบนาฬิกาแวววาวหรูๆนะครับที่เล่นแสงเงาอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนแต่สิ่งที่มันจะตามมานะครับก็คือรอยขนแมวทั้งหลายนะครับมันก็มาเพียบแน่นอนนะเพราะว่าเวลามันเป็นรอยมันก็จะเห็นแบบเป็นริ้วๆขึ้นมาชัดเจนหน่อยนะครับแล้วยิ่งไอ้ส่วนข้างๆที่แบบปกติมันเจอนู่นเจอนี่บ่อยอยู่แล้วอ่ะมันเป็นการขัดเงาแบบนี้ด้วยอ่ะมันก็ยิ่งแบบจะดูดขนแมวได้ชัดเจนแน่นอนนะครับอันนี้ทำใจล่วงหน้าสำหรับคนที่จะใช้งานเรือนนี้เลยนะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องทรงเคสของเรือนนี้อ่ะมันก็จะเป็นสไตล์แนวเดียวกับพวก SNXS ของไซโก้นะครับซึ่งเป็นทรงที่หลายๆคนชอบมากเลยเพราะว่ามันมีความแบบใหญ่ประมาณนึงไม่ได้เป็นทรงที่มีความขาเรียวมากอารมณ์มันจะเหมือนแบบเป็นจานบิน UFO อะไรประมาณนั้นนะครับเขาจะตั้งฉายากันประมาณนั้นอ่ะซึ่งดูดีนะเป็นทรงที่ดูแปลกตาดีแล้วก็กินพื้นที่มากกว่าปกติประมาณนึงด้วยซึ่งขนาดเคสไซส์ของเรือนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ39มิลนะเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าตระกูล SNXS ของไซโก้ประมาณหนึ่งความหนา 11.1 มิลส่วนลักทูลักเนี่ยก็มาเล็กๆใส่สบายเลยนะครับประมาณ44มิลกว่าฝาหลังก็ไม่ได้เปิดโชว์เครื่องอะไรมานะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เสียดายเล็กน้อยนะคือคนที่อยากใช้งานนาฬิกาออโต้ตัวเริ่มต้นเนี่ยผมเชื่อว่าลึกๆอ่ะก็อยากเห็นฝาหลังกันนั่นแหละนะครับว่ามันเปิดเห็นเครื่องเป็นยังไงมันมีโรเตอร์แกว่งไปแกว่งมามันทำงานกันยังไงแต่อันเนี้ยก็แบบโอเคเขาก็คิดว่าเครื่องมันก็ไม่ได้สวยไม่ได้เทพอะไรมากอ่ะปิดไว้มันก็น่าจะดีต่อการกันน้ำมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งสเปคการกันน้ำของเรือนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุตัวเลขมานะก็ตีว่า3 ATM อ่ะนะครับคือกันน้ำกระเซ็นกันน้ำฝนทั่วๆไปแต่ว่าเอาไปแช่น้ำไม่ได้นะครับส่วนตัวสายก็มาในสไตล์ย้อนยุควินเทจประมาณหนึ่งนะมีข้อเล็กๆตรงกลางตีคู่กันมานะครับแล้วก็ขัดเงามาแล้วก็รอบๆเนี่ยเป็นขัดด้านซึ่งเป็นเหล็กพับแน่นอนนะครับเพราะว่าราคานี้มันไม่ค่อยได้สายตันๆกันอยู่ละแล้วก็ตัวเอ็นลิงเนี่ยก็จะเป็นเหล็กพับเหมือนกันซึ่งมันก็จะมีผลในการใส่ใช้งานที่แบบมันจะดูกุกกักนิดนึงนะครับคือไอ้ข้อที่มาเกาะตัวเอ็นลิงอ่ะมันจะแบบเป็นข้อเล็กๆซึ่งอันนี้แหละมันจะรู้สึกแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่รู้สึกว่ามีความแกว่งไปแกว่งมาโยกเยกแล้วก็มีเสียงกุ้งกิ้งอยู่ตลอดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คนใช้งานนาฬิกาออโต้งบประมาณ 3-4 พันเนี่ยเจอกันอยู่ละไม่อยากบ่นอะไรมากแต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีนะก็คือไมโครจัสให้มาเยอะมากนะครับเยอะขนาดที่ว่าเราสามารถปรับขนาดข้อมือให้แบบมันครอบคลุมความกว้างประมาณแบบนิ้วกว่าๆได้เลยอ่ะคือสับกันใส่กับเพื่อนกับแฟนอะไรแบบนี้ได้สบายมากเลยนะสำหรับเรือนนี้นะครับเพราะว่าไมโครจัสให้มาเยอะจริงแต่ว่าบานพับเนี่ยก็จะมาบางๆอยู่แล้วก็ระบบการล็อกเนี่ยจะเป็นการล็อกแบบ
กดเข้าไปแบบนี้เลยซึ่งดูเหมือนจะไม่ค่อยแน่นหนาแต่จริงๆคือแน่นมากนะผมยังไม่เคยใส่นาฬิกาที่มีการล็อกแบบนี้แล้วมันหลุดได้เองเลยนะครับคือยากมากๆในการหลุดเลยนะลองขึ้นข้อมือ 5.5 นิ้วหรือ14เซนนะครับออกมาก็ประมาณนี้ก็สังเกตดูว่าเล่นแสงกระจุยกระจายมากนะครับอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเห็นการสะท้อนแวววาวมากซึ่งบางพื้นที่ขัดมาคมมากๆนะคมขนาดที่ว่าสะท้อนเป็นซารัสึของแกรนด์ไซโก้ได้เลยนะอันนี้ผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากๆนะครับคือเวลาเขาจะโปรโมทการขัดเงาซารัสึเนี่ยเขาจะให้ดูว่าตัวอักษรที่มันสะท้อนเข้าไปด้านในนาฬิกาเนี่ยมันอ่านได้เหมือนกับกระจกเลยซึ่งอันนี้อ่านได้สบายๆด้านในนะครับคือแบบสุดจริงเรียกว่าเป็นหนึ่งในการขัดเงาที่หาดูได้ยากมากๆบนนาฬิกางบ 3,000-4,000 แล้วนะครับอันนี้เป็นเบอร์ต้นๆเลยเท่าที่ผมเจอมานะเรียกว่าเงากับพวกตระกูลไซโก้ไฟสปอร์ตแทบจะทุกเรือนเลยก็ว่าได้นะครับน่าจะเป็นจุดเด่นหลักๆเลยของเรือนนี้เนี่ยเรื่องการเล่นเงาแล้วก็ทรงเคสแบบนี้ส่วนเรื่องสีหน้าปัดเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเราไม่ชอบสีแบบนี้มันก็มีสีอื่นด้วยนะสำหรับตระกูล 3 Star Series นี้นะครับยังไงก็ลองไปเลือกสีที่เพื่อนๆชอบดูนะซึ่งถ้าเกิดให้ผมนิยามสรุปของเรือนนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ราคาเบาที่สุดที่จะได้ฟินิชชิ่งการขัดเงาที่แบบมันเงาวับจริงๆแล้วก็สะท้อนชัดเจนอารมณ์แบบเหมือนกับพวกแกรนด์ไซโก้ซารัสึที่ปกติจะต้องหลักแสนอัพอันนี้ 3-4 พันเนี่ยได้ฟีลลิ่งกลิ่นอายมาบ้างเล็กน้อยละนะครับแต่ว่าโอเคโดยภาพรวมความเนี้ยบมันห่างไกลกันมากๆนะแต่ว่าเอาแค่เรื่องของตัวเคสเรื่องการขัดเงาเรื่องการสะท้อนที่แบบมันเห็นดีเทลรายละเอียดชัดๆเหมือนกับกระจกแบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นจุดขายหลักที่น่าจะเพียงพอสำหรับการซื้อเรือนนี้มาใช้งานแล้วนะครับถือว่าต้องชมสุดๆแล้วก็เรียกว่าไม่เคยพบไม่เคยเจออะไรแบบนี้บนนาฬิการาคาใกล้เคียงกันเลยนะครับอันนี้มาเหนือมากเงาเวอร์เลยซึ่งราคาอย่างที่บอกไปก็ประมาณ 4,000 นิดๆ4,200 ก็ได้ละนะครับราคาบน Shopee ที่ซื้อมาก็จะประมาณนี้ใครที่กำลังมองหานาฬิกาออโต้หน้าตาเงาแวววาวดูหรูดูแพงก็เรือนนี้น่าสนใจมากก็ลองไปซื้อกันดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ